สวัสดีค่ะพบกับเหมียวน้อยจังอีกแล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่ในรายการ Cat Story วันนี้เราจะมาพูดถึงแมวโบราณแห่งแดนน้ำหอมเชื่อกันว่าแมวชาร์เทอร์เป็นแมวสายพันธุ์เก่าแก่ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศฝรั่งเศสตำนานเล่าว่ามันถูกนำเข้ามาในฝรั่งเศสช่วงสงครามครูเสดเมื่อเกือบพันปีก่อนชาร์เทอร์มีขนสีเทาปลายขนสีเงินเป็นแมวรูปร่างกลมป้อมขาสั้นหัวกว้างแก้มใหญ่หูตั้งจมูกสั้นตากลมโตสีเหลืองอำพันปัจจุบันแมวพันธุ์ชาร์เทอร์ไม่เพียงถูกเลี้ยงอย่างแพร่หลายในประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ยังได้รับความนิยมไปทั่วโลกด้วยนิสัยว่านอนสอนง่ายอารมณ์ดีและรักเด็กคนจำนวนไม่น้อยจึงเลือกจะเลี้ยงชาร์เทอร์ไว้ที่บ้านเป็นไงกันบ้างคะสนุกหรือไม่คะถ้าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราทีมงานเหมียวน้อยจังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ